คุณเคยรู้สึกแบบนี้หรือไม่เวลาที่คุณตื่นขึ้นมากลางดึกรู้สึกตัวแต่ขยับไม่ได้เหมือนถูกบางสิ่งตรึงร่างไว้หรือเคยรู้สึกขนลุกขึ้นมาเฉยๆในห้องที่เงียบสงบเหมือนมีอะไรเคลื่อนผ่านใกล้ตัวหรือเคยเห็นตัวเลขหนึ่งเรียงกัน4ตัวบนนาฬิกาซ้ำๆกันจนรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปปรากฏการณ์ที่ดูคุ้นเคยเหล่านี้อาจซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดวันนี้เราจะชวนคุณมาร่วมนับถอยหลังไปกับ5ปรากฏการณ์ใกล้ตัวที่อาจเป็นกุญแจสู่ความลับของจิตใจและจักรวาลสิ่งเหล่านี้คือความจริงที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณหรือเป็นเพียงภาพลวงที่สมองสร้างขึ้นเตรียมตัวให้พร้อมเพราะการเดินทางครั้งนี้จะพาคุณไปเผชิญหน้ากับปริศนาที่อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเองและโลกไปตลอดกาลมาเริ่มต้นสำรวจความลับเหล่านี้ไปด้วยกันเลยอันดับที่5ปรากฏการณ์ผีอำที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีลองนึกภาพตามนี้นะครับคุณตื่นขึ้นมากลางดึกในห้องที่เงียบสนิทมีเพียงแสงสลัวจากหน้าต่างส่องเข้ามาแต่ร่างกายของคุณขยับไม่ได้เหมือนมีบางสิ่งตรึงร่างกายคุณไว้และที่ปลายเตียงคุณเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอย่างช้าๆหัวใจเต้นแรงความกลัวพุ่งขึ้นมาในอกแต่คุณทำได้เพียงแค่นอนนิ่งในวัฒนธรรมไทยเราเรียกสิ่งนี้ว่าผีอำแต่วิทยาศาสตร์อธิบายว่านี่คือ sleep paralysis ซึ่งเป็นภาวะที่สมองตื่นจาก REM sleep แต่ร่างกายยังคงอยู่ในสภาวะอัมพาตชั่วคราวสมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งทำหน้าที่ควบคุมความกลัวอาจสร้างภาพหลอนของเงาดำหรือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมางานวิจัยในวารสาร Sleep Medicine ปี 2022 ชี้ว่าเกือบ1 ใน 3ของคนเคยเผชิญกับภาวะนี้แต่มองในมุมปรัชญาผีอำอาจไม่ใช่แค่ความผิดพลาดของสมองมันอาจเป็นหน้าต่างสู่จิตใต้สำนึกที่เผยความกลัวที่ซ่อนลึกๆในตัวคุณเงาดำที่คุณเห็นคือภาพสะท้อนของความหวาดระแวงหรือเป็นพลังงานจากมิติที่เรายังไม่เข้าใจกันแน่ผีอำคืออะไรกันแน่ เป็นเพียงภาพลวงจากสมองหรือเป็นความลับที่จิตใจพยายามจะบอกคุณอันดับที่ 4 การรับรู้ถึงบางสิ่งที่สัมผัสไม่ได้ลองนึกภาพว่าคุณอยู่ในบ้านเก่าตอนกลางคืนมีเพียงไฟสลัวและความเงียบที่กดทับทุกอย่างทันใดนั้นคุณรู้สึกขนลุกขึ้นที่ต้นคอเหมือนมีสายตาจ้องมองจากมุมมืดทั้งที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแต่คุณกลับรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่เคลื่อนผ่านใกล้ตัววิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า sense of presence ซึ่งเกิดจากสมองส่วน parietal lobe ที่ทำหน้าที่ควบคุมการรับรู้พื้นที่เมื่อสมองทำงานผิดปกติจากสภาวะบางอย่างเช่นความเครียดหรือความเงียบที่มากเกินไปส่วนอะมิกดาลาอาจกระตุ้นความรู้สึกถูกจ้องมองขึ้นมาการศึกษาจาก Journal of Neuroscience ในปี 2023 พบว่าสมองสามารถสร้างภาพลวงของการมีอยู่ของบางสิ่งได้จริงแต่ทำไมในสถานที่เงียบสงัดอย่างเช่นวัดร้างหรือบ้านเก่าความรู้สึกนี้ถึงรุนแรงจนน่าขนลุกในมุมปรัชญาความรู้สึกนี้อาจเป็นจิตสำนึกส่วนรวมที่เชื่อมโยงเราเข้ากับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านักปรัชญาอย่างคาร์ล ยุงเชื่อว่าพลังงานที่เรารู้สึกอาจเป็นเงาของจิตใจที่เชื่อมถึงกันตกลงมันคือสมองที่หลอกเราหรือเป็นสัญญาณจากมิติที่มองไม่เห็นกันแน่การรับรู้ถึงบางสิ่งนี้คือความลับของจิตใจหรือเป็นประตูสู่จักรวาลที่รอให้เราค้นหาอันดับที่ 3 ปรากฏการณ์เดจาวูหรือความรู้สึกว่าเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนลองนึกภาพคุณกำลังเดินอยู่บนถนนทุกอย่างดูธรรมดาแต่จู่ๆคุณกลับรู้สึกว่าเคยมาที่นี่แล้วร้านกาแฟที่มุมถนนกลิ่นลมเย็นหรือแม้แต่แสงแดดที่ส่องลงมาทุกอย่างช่างคุ้นเคยราวกับเคยเกิดขึ้นแล้วแต่คุณแน่ใจว่านี่คือครั้งแรกที่คุณมาที่นี่จริงๆสิ่งนี้เรียกว่าเดจาวู
ซึ่งเป็นคำภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าเคยเห็นวิทยาศาสตร์อธิบายว่าสมองส่วน temporal lobe ที่ทำหน้าที่ควบคุมความทรงจำอาจประมวลผลข้อมูลผิดพลาดการศึกษาในวารสาร Nature Neuroscience ปี 2024 ชี้ว่าเดจาวูเกิดขึ้นเมื่อสมองจับคู่ภาพปัจจุบันกับความทรงจำเก่าแม้จะไม่มีเหตุการณ์นั้นจริงมันราวกับว่าสมองกำลังหลอกให้คุณเชื่อว่าคุณเคยสัมผัสเหตุการณ์นี้มาก่อนแต่มองในมุมปรัชญาเดจาวูอาจเป็นมากกว่านั้นบางคนเชื่อว่ามันคือรอยต่อของมิติคู่ขนานหรือร่องรอยจากชีวิตก่อนหน้าตกลงมันเป็นเพียงความผิดพลาดของสมองหรือเป็นสัญญาณจากจักรวาลที่บอกว่าเวลาไม่เป็นเส้นตรงกันแน่เดจาวูคือความลับของจิตใจหรือเป็นประตูสู่ความจริงที่เรายังไม่เข้าใจอันดับที่ 2 การเห็นชุดตัวเลขแบบซ้ำๆคุณเคยมองนาฬิกาแล้วเห็นตัวเลข 11 หรือเห็นตัวเลข 222 บนป้ายรถเมล์แล้วรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมครับเลขเหล่านี้ปรากฏขึ้นซ้ำๆราวกับว่าจักรวาลกำลังส่งข้อความบางอย่างถึงคุณมันเหมือนมีความหมายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเลขที่รอให้คุณถอดรหัสวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า confirmation bias ซึ่งเป็นความโน้มเอียงของสมองที่มักมองหารูปแบบในสิ่งที่ดูเหมือนจะสุ่มสมองส่วน prefrontal cortex ที่ทำหน้าที่ควบคุมการตัดสินใจอาจทำให้เราสังเกตเห็นเลขซ้ำได้ง่ายขึ้นการศึกษาในวารสาร Journal of Cognitive Psychology ปี 2023 ชี้ว่าเรามักจะมองหาความหมายในความบังเอิญดังนั้นเลขซ้ำเหล่านี้อาจเป็นเพียงภาพลวงที่สมองสร้างขึ้นแต่มองในมุมปรัชญาการเห็นเลขซ้ำอาจเป็นสัญญาณจากจักรวาลนักปรัชญาอย่างคาร์ล ยุงเรียกสิ่งนี้ว่า synchronicity ซึ่งหมายถึงเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงกันโดยปราศจากเหตุผลที่ชัดเจน11 มันเป็นเพียงแค่ตัวเลขหรือเป็นรหัสที่จักรวาลส่งมาให้คุณกันแน่ตกลงมันคือความบังเอิญของสมองหรือเป็นความลับที่นำพาคุณสู่ความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าอันดับที่ 1 ความแม่นยำที่น่าประหลาดของสัญชาตญาณคุณเคยรู้สึกถึงลางบอกเหตุบางอย่างหรือไม่เสียงในใจที่กระซิบว่าอย่าเดินไปทางนี้หรือความรู้สึกที่บอกว่าคนนี้คือคนสำคัญในชีวิตคุณมันไม่ใช่เหตุผลไม่ใช่ตรรกะแต่มันเป็นพลังที่ลึกซึ้งที่นำคุณไปสู่การตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตแล้วลางสังหรณ์เหล่านี้ที่แม่นยำเกินกว่าความบังเอิญคืออะไรกันแน่วิทยาศาสตร์อธิบายว่าสัญชาตญาณเกิดจาก subconscious processing หรือการทำงานของสมองที่รวบรวมข้อมูลนับล้านในเสี้ยววินาทีสมองส่วน prefrontal cortex และ amygdala ทำงานร่วมกันวิเคราะห์ประสบการณ์ในอดีตสัญญาณเล็กๆน้อยๆและบริบทที่คุณอาจไม่รู้ตัวการศึกษาในวารสาร Nature Reviews Neuroscience ปี 2024 พบว่าสมองสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ได้โดยอาศัยข้อมูลที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกมันเหมือนกับว่าสมองของคุณเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่คำนวณความน่าจะเป็นโดยที่คุณไม่รู้ตัวตัวอย่างเช่นคุณอาจรู้สึกไม่ดีเมื่อเจอใครบางคนและต่อมาพบว่าเขาคนนั้นไม่น่าไว้วางใจหรือเมื่อคุณตัดสินใจยกเลิกการเดินทางแล้วพบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในเส้นทางนั้นสัญชาตญาณของคุณดูเหมือนจะรู้ในสิ่งที่เหตุผลอธิบายไม่ได้แต่มองในมุมปรัชญาสัญชาตญาณอาจเป็นมากกว่าแค่การคำนวณของสมองนักปรัชญาอย่างคาร์ล ยุงเชื่อว่าสัญชาตญาณอาจเป็นสะพานที่เชื่อมเราเข้ากับจิตสำนึกส่วนรวมแนวคิดนี้เสนอว่าจิตใจของเราทุกคนเชื่อมโยงกันผ่านพลังงานที่อยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นั่นเองเมื่อคุณรู้สึกถึงลางสังหรณ์มันอาจเป็นสัญญาณจากพลังงานนั้นที่นำทางคุณไปสู่โชคชะตาในวัฒนธรรมโบราณเช่นในปรัชญาเต๋าสัญชาตญาณถูกมองเป็นกระแสของพลังแห่งชีวิตที่ไหลผ่านทุกสิ่งหรือในศาสนาพุทธที่มองเป็นว่าปัญญาญาณที่เกิดจากจิตที่ตื่นรู้มันเหมือนกับว่าคุณมีเข็มทิศภายในที่นำทางคุณผ่านความซับซ้อนของจักรวาล
แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือความแม่นยำของสัญชาตญาณในสถานการณ์ที่วิกฤต เช่น เรื่องราวของคนที่รู้สึกถึงอันตรายและหลีกเลี่ยงภัยพิบัติได้ หรือนักธุรกิจที่ตัดสินใจลงทุนจากสัญชาตญาณและประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล ในปี 2023 การศึกษาในวารสาร Psychological Science พบว่าผู้ที่เชื่อในสัญชาตญาณมักตัดสินใจได้ดีกว่าในสถานการณ์ที่ข้อมูลไม่ครบถ้วน ราวกับสัญชาตญาณเป็นพลังลึกลับที่รู้มากกว่าที่คุณคิด แล้วสัญชาตญาณคืออะไรกันแน่ มันเป็นเพียงการคำนวณข้อมูลของสมองที่รวดเร็วเกินอย่างถึง หรือเป็นประตูสู่ความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อคุณรู้สึกถึงลางสังหรณ์คุณกำลังสัมผัสกับจิตใต้สำนึกของตัวเอง หรือกำลังเชื่อมต่อกับจักรวาลที่รู้ทุกอย่างกันแน่ ความแม่นยำที่น่าประหลาดของสัญชาตญาณอาจเป็นกุญแจที่ปลดล็อกความลับของจิตใจ และนำคุณสู่ความจริงที่อยู่เหนือความเข้าใจ จากปรากฏการณ์ผีอำที่จับตรึงร่างกายในยามค่ำคืน ไปจนถึงสัญชาตญาณที่นำพาคุณไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง ทั้ง 5 ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญธรรมดา แต่มันเป็นหน้าต่างที่เปิดสู่ความลับของจิตใจและจักรวาล ปรากฏการณ์ผีอำอาจเป็นเพียงสมองที่เล่นกล หรือเป็นเงามืดจากมิติที่เรามองไม่เห็นกันแน่ ความรู้สึกถึงบางสิ่งในความเงียบเป็นแค่จินตนาการ หรือเป็นจิตสำนึกที่เชื่อมโยงเราทุกคนเข้าไว้ด้วยกันเดจาวูและการเห็นตัวเลขซ้ำอย่าง1111เป็นเพียงความผิดพลาดของสมอง หรือเป็นรหัสลับจากจักรวาลที่รอให้คุณถอดรหัส และสัญชาตญาณที่แม่นยำอย่างเหลือเชื่อเป็นแค่การคำนวณของจิตใต้สำนึก หรือเป็นพลังที่เชื่อมคุณกับความจริงอันยิ่งใหญ่ ทุกครั้งที่คุณสัมผัสปรากฏการณ์เหล่านี้ คุณกำลังเข้าใกล้ปริศนาที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเอง ซึ่งแท้ที่จริงแล้วมันคือความจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงที่สมองสร้างขึ้น คุณเคยสัมผัสกับอะไรที่อธิบายไม่ได้กันบ้างไหมครับ มาร่วมแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์กันนะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของเรากับ Deep Think Tank สวัสดีครับ